ครับสวัสดีครับผมช่างมหาโจรครับวันนี้มาดูอาการเสียของเจ้า Plasma LG นะครับรุ่น 42 PQ 60R นะครับรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเก่านะครับผมอาการเสียของตัวนี้ก็คือเปิดติดปกตินะครับดู AV HDMI ได้ครับแต่ช่องทางเสียบจูนเนอร์นะครับจะมีปัญหานะครับไม่ขึ้นสโนว์นะครับผมเดี๋ยวมาดูอาการหน้าจอว่าเป็นยังไงนะครับรุ่นนี้นะครับค่อนข้างจะเก่านะครับรุ่นนี้นะครับหน้าจอเป็นขอบกระจกนะครับเนี่ยรู้สังเกตเห็นหรือเปล่านะครับจะค่อนข้างที่จะต้องคอยระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเรายกไม่ดีไปกระแทกกระปูมันอาจจะเกิดการแตกได้นะครับรุ่นนี้นะครับตรงนี้สวิตช์ตัวนี้เปิดปิดอยู่ด้านข้างนะครับรู้มองเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการเสียเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะดูอาการเสียเรามาดูบอร์ดภายในมันดีกว่านะครับบอร์ดนี้นะครับที่เขานายช่างเรียกกันก็คือบอร์ด Y นะครับบอร์ดนี้นะครับ Y main นะครับตัวนี้นะครับบอร์ด Y buffer นะครับไว้ทำงานทางสแกนทางด้านแนวตั้งนะครับขึ้นกับลงนะครับออกมาอันนี้เป็นบอร์ด Logic นะครับเป็นคำสั่งสแกนทั้งบอร์ดนี้ครับนี่เขาเรียกบอร์ด Z นะครับทำงานร่วมกันนะครับนี่ครับนี่สั่งมานี่นะครับนี่สั่งต่อไปนี่นะครับเหมือนกันครับนี่สั่งมานี่นะครับแล้วก็ส่งเป็นโหนดของบอร์ด Z นะครับต่อมานะครับบอร์ดนี้เป็นบอร์ดซัพพลายนะครับเป็นบอร์ดจ่ายไฟของเครื่องนะครับบอร์ดนี้นะครับมีวงจรสร้างไฟ VSBA สร้างไฟ TFC นะครับก็อันนั้นแหละมาพูดกันทีหลังนะครับทีนี้นี่เป็นเมนบอร์ดครับเจ้าเมนบอร์ดของเครื่องครับสั่งงานรับรีโมทครับสั่งคีย์รับอินพุตทุกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้ก็อันนี้ครับบอร์ดนี้เป็นบัฟเฟอร์ล่างนะครับทำงานสแกนทางด้านแนวนอนนะครับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเนี่ยครับก็กระบวนการของมันก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูอาการว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับครับทำการเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับก็กล้องอาจจะใส่ไปใส่มานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับไฟหน้าสังเกตไฟด้านล่างนะครับของจอนะครับจะมีการกระพริบไฟสีน้ำเงินนะครับสักพักก็จะติดขึ้นมานี่ครับเป็นโลโก้นะครับช่องของออนสกรีนนะครับช่องหนึ่งนะครับนี่ครับแต่ว่าปกติแล้วขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีเม็ดสโนว์ขึ้นมานะคือเม็ดเหมือนลูกน้ำครับเราทำการลองคืนค่าโรงงานนะครับโดยการกดไปที่ setting นะครับเลือกไปที่ตัวเลือกนะครับที่เป็นรูปกระเป๋านะครับครับเลือกไปที่รูปกระเป๋านะรูปนี้นะครับรูปที่มีกุญแจนะกดโอเคนะครับที่รีโมทนะครับจากนั้นครับก็จะเข้ามาสู่ในโหมดของเมนูนะครับเลือกเลื่อนลงนะครับกดเคอร์เซอร์ตัวลงครับเลื่อนลงเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าค่าเดิมโรงงานนะครับให้เราคืนค่าเดิมของโรงงานนะครับในการกดปุ่มโอเคคือปุ่มตรงกลางของรีโมทนะครับเนี่ยปึ๊บนะครับมันจะถามว่านะครับต้องการคืนค่าเดิมโรงงานทำใหม่หรือเปล่านะครับการตั้งค่าของผู้ใช้และการตั้งค่าของทั้งหมดจะได้รับการตั้งค่าใหม่นะครับก็คือคืนค่าคือเคลียร์รีเซ็ตนะครับเราเลือกไปที่คำว่าใช่นะครับผมเครื่องจะดับนะครับถ้าเราเลือกแล้วเครื่องจะดับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับรอสักพักนะครับครับจากนั้นนะครับเครื่องก็เข้าสู่สภาวะนะครับให้เรากด next ไปเลยครับก็เลือกภาษาครับอันนี้เราทดสอบนะครับทำการคืนค่าเดิมนะครับว่าเครื่องจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับมันอาจจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับบางทีเราไปปรับระบบผิดเนี่ยครับก็วิธีการคืนค่ามันก็แบบนี้นะครับของเจ้า LG นะครับอันนี้เราข้ามไปได้เลยครับกดตรงกลางครับคำว่าโอเคแล้วกดหยุดไปเลยครับข้ามสเต็ปไปเลยครับพอถามเราต้องการออกจากโหมดนี้หรือเปล่าตอบว่าใช่นะครับปกติแล้วขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีตัวเลขช่องขึ้นมานะครับ
ขึ้นมาข้างบนนะครับตำแหน่งช่องนะครับขึ้นมาทางมุมขวาเนี่ยครับตัวนี้มันจะต้องมีเม็ดลูกน้ำเลยนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่มีลูกน้ำแสดงว่านะครับวงจรเมนบอร์ดจะเสียอยู่นะครับก็เดี๋ยวท่านทำการตรวจซ่อมวงจรเมนบอร์ดนะครับแต่ทีนี้นะครับว่าเราเช็คช่องสัญญาณอินพุตช่องอื่นใช้ได้หรือเปล่านะครับเราก็เลือกไปที่ผมเสียบได้ต่อ AV ไว้นะครับเลือกไปที่ AV นะครับ AV มีนะครับผมแต่ว่าทีวีไม่มีนะครับบางบ้านนะครับบางท่านยังใช้เคเบิลก็ต้องซ่อมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวเสียบจูเนอร์เพราะทางประเทศไทยไม่ได้ส่งช่องนะครับอนาล็อกนะครับผมเหลือแต่ช่อง3ช่องเดียวนะครับถามว่าจำเป็นต้องซ่อมหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าอยากจะให้ครบระบบก็ต้องซ่อมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันข้างในว่าซ่อมกันยังไงนะครับครับมาต่อนะครับเนื่องจากครับการเสียของเจ้าทีวีตัวนี้มันเป็นของระบบของเสียบสายทางจูเนอร์นะครับก็ต้องมาซ่อมทางด้านที่เป็นอินพุตนะครับก็คือในแผงนี้นะครับเพราะระบบอื่นเขาปกตินะครับก็ทำการตรวจสอบแผงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแผงนะครับที่ใหม่นะครับที่ใช้ได้ก็ยกแผงนี้มาเปลี่ยนเลยนะครับผมก็น่าจะจบนะครับครับผมมาต่อนะครับหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คนะครับพบว่านะครับสัญญาณData ของเจ้าจูเนอร์นะครับได้หายไปนะครับตัวนี้จะใช้สัญญาณคำสั่ง2เส้นนะครับก็นะครับว่ามาจากจุดไหนของเครื่องนะครับก็ต้องพึ่งครับเจ้าคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อมาเปิดดูสเกลเมติกนะครับพอทำการค้นหาวงจรก็เนี่ยการซูมเข้าไปดูนะครับต้องสัญญาณทั้งหมดมันเข้ากับ IC ตัวนี้นะครับเป็นตัวรับ Input ทั้งหมดนะครับกดแล้วนะครับมาตำแหน่งที่นะครับนี่ครับเข้ามาที่ตำแหน่งนี่ครับเป็นสัญญาณนาฬิกาที่หายไปนะครับของเจ้าจูเนอร์นะครับขาที่219นะครับนี่ครับขานี้ครับหายไปนะครับขออภัยนะครับถ้าเกิดกล้องมันสั่นไหวนะครับครับตำแหน่งนี้นะครับขานี่ครับสัญญาณของจากสัญญาณนี่ครับสัญญาณนาฬิกานะครับที่หายไปนะครับคือเส้นนี้นะครับกล้องก้มไปหน่อยนะครับก็คือเส้นนี้นะครับสัญญาณนาฬิกานะครับออกจากIC ตัวเมื่อกี้ครับ IC ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ก็คือ IC ตัวนี้นะครับเรามองเห็นหรือเปล่าตัวนี้นะครับว่าจะติดต่อกับเจ้าจูเนอร์นะครับมันได้ขาดจากกันครับทำให้ระบบการเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์ครับทำให้มันไม่เกิดสโนว์ขึ้นมาหรือเกิดเม็ดหยดน้ำขึ้นมานะครับไอเม็ดหิ่งห้อยนะครับที่เขาเรียกกันนะครับก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนดูครับว่าจะเป็นยังไงครับเหมือนมีเรือวิ่งข้างบ้านครับจริงๆเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับก็นะครับก็ทำการเป่าก่อนเปลี่ยนโดยใช้ตัวลมร้อนนะครับเปลี่ยนก็นะครับก็หาอุปกรณ์จากตัวนี้มันค่อนข้างหายากก็หาจากอุปกรณ์ชีบาเก่าก็ได้ครับที่เราเห็นก็คือค่า33โอห์มนะครับไม่33โอห์มนะครับใส่เข้าไปนะครับก็ค่าเดียวก็ใส่กันได้ครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วมาต่อดูกันนะครับว่าภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาต่อนะครับครับผมได้ประกอบเข้าไปนะครับผมก็ได้เปลี่ยนค่า33โอห์มเข้าไปนะครับตำแหน่ง696นะครับก็เดี๋ยวมาดู
ครับอาการหน้าจอก่อนครับว่าเป็นยังไงครับสมมติว่ามันเสร็จแล้วก็ทำการนะครับเก็บตะกั่วนะครับบอร์ดเพื่อพายแล้วก็บอร์ดใบนะครับรุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วครับนานแล้วก็ทำการเก็บตะกั่วนะครับอื่นก็ไม่เห็นไม่ตัวนี้ไม่ค่อยมีจุดอ่อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอดีกว่านะครับนี่ก็คือสำเร็จแล้วครับผมทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียไปออกไปนะครับก็กดเซตติ้งหน่อยครับนี่ครับขึ้นมาเป็นสโนว์เรียบร้อยครับเป็นเม็ดหิ่งห้อยนะครับเม็ดขาวๆดำนะครับก็อาการนี้ครับถ้าเราไม่ซ่อมมันจะดูเคเบิลไม่ได้นะครับเพราะเคเบิลเราจะรับกับเสาอากาศนะครับหรือว่าทางจูนเนอร์นะครับถ้าเป็นเราดูกล่องดิจิตอลหรือว่าดูจาน PSI พวกการดาวเทียมนี้ไม่จำเป็นจะต้องซ่อมก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ทางจูนเนอร์นะครับแต่ถ้าจะใช้เคเบิลนี้จำเป็นต้องซ่อมนะครับแต่รุ่นนี้เครื่องนี้เจ้าของเครื่องเขาบอกว่าต้องการที่จะดูเคเบิลนะครับเราก็ต้องทำการตรวจซ่อมให้เขาไปนะครับผมก็นะครับผมช่างอามหาโจรครับก็อะไรตัวนี้ได้ย้ายร้านใหม่ครับมาอยู่ในซอยมังกรนะครับผมไม่ใช่มังกรซอยเฟื่องฟ้า11นะครับเฟื่องฟ้า11เฟส7นะครับติดกับซอยขจรวิทย์ครับก็ทางนี้ก็ไปทางออกมังกรขันดีได้ครับแต่ทางด้านนี้จะไปออกขจรวิทย์ได้นะครับติดอบต.แพร่กษาใหม่นะครับเลี้ยวข้างเซเว่นเข้ามาได้เลยนะครับผมหมู่บ้านกว้างขวางครับที่เก่ามันแคบครับตรงนี้มันจะใหญ่กว่าตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับก็มีปัญหาปรึกษาสอบถามได้เลยครับผมก็นำบัตรหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับครับผมก็ติดขัดปัญหาอะไรก็สอบถามปรึกษาก็ได้นะครับก็ในตามเบอร์นี้นะครับผม090นะครับ574 3008นะครับ094 979 4204นะครับผมช่างอาร์มอิเล็กทรอนิกส์นะครับรับซ่อมทีวี LCD LED พลาสมานะครับปรึกษาได้นะครับผมก็ตามนี้นะครับหรือใครจะแอดไลน์มาตามนี้ครับ ID ไลน์ก่อนครับ ah_tune นะครับผมครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ